วัสดีครับผมเป็นชินโดนครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อโซโล่นะครับเพลงกลับมาของหน้ากากอีกาดำนะครับก็เพลงนี้อยู่ในคีย์ E แล้วก็มีการลดสายลงครึ่งเสียงทุกสายหรือว่า E-flat นั่นเองนะครับเรามาดูในช่วงแรกนะฮะก็คือเป็นการเหมือนเลกาโต้นะครับก็คือดีดและตบนะฮะเป็นการลูกประมาณอย่างนี้นะฮะตามสเกล E major ปกติเลยฮะนะครับก็คือสาย3ช่องที่99แล้วก็11แล้วก็สาย2ช่องที่9 10 12นะครับแล้วก็สาย1ช่องที่9 11 12นะครับโดยการดีดสายละโน้ตนะฮะดีดแค่ตัวแรกนะครับดูช้าๆนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้ก็จะย้ำที่11 12 11 12นะครับจะเป็นนะครับต่อมาก็จะเลื่อนนิ้วเป็น14 12 14 12ย้ำโน้ตเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็10สาย2ช่องที่12สาย3ช่องที่13แล้วก็กลับมาสาย2ช่องที่12นะครับดูช้าๆหน่อยนะครับลูกต่อมานะฮะสาย3ช่องที่18นะฮะสาย1ช่องที่21แล้วก็ช่องที่19นะครับแล้วก็สาย2ช่องที่21สาย2ช่องที่17นะครับแล้วก็สาย3ช่องที่18แล้วก็16ดูโน้ตช้าๆนะครับทีนะฮะลูกต่อมาไปด้านสายสาย1ช่องที่19นะครับดัน1เสียงแล้วก็ดีดตัวที่เป็นช่อง19นะครับนะครับจะเป็นลูกประมาณนี้นะฮะนะครับแล้วก็ลูกต่อมาสาย1ช่องที่16นะครับแล้วก็14แล้วก็สาย2ช่องที่17 14นะครับแล้วก็สาย1ดันสายครึ่งเสียงนะครับช่องที่16แล้วก็16นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับแล้วเอาใหม่นะฮะต่อมาสาย1ช่องที่12แฮมเมอร์ออนเป็น14แล้วก็เขี่ยออกเป็นพูลออฟเป็นช่อง14เหมือนเดิมครับนะฮะจะลักษณะนี้ต่อมานะครับจะเป็นสาย1ช่องที่12สาย2ช่องที่12สาย3ช่องที่11อย่างนี้นะฮะแล้วก็จะคล้ายๆเดิมสาย1ช่องที่12แล้วก็คูณออฟไป11แล้วก็สาย2ช่อง12สาย3ช่องที่11จะเป็นลูกนี้นะครับรวมกันแล้วก็สาย3ช่องที่9แล้วก็ช่องที่8และจบด้วยสาย2ช่องที่12นะครับลูกจบจะเป็นอย่างนี้นะฮะอ
คราวนี้ผมจะเล่นช้าๆตั้งแต่แรกให้ดูใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่เราฝึกเล่นเพลงนี้อยู่แล้วกันนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ